แง่งแบร์ไตแบทเทิลกลับมาแล้วกับศึกเรือธงรบกัน Oppo Reno 10 Time Zoom ปะทะ Huawei P30 Pro ปะทะ Samsung Galaxy S10 Plus และปะทะ iPhone 10s Max แง่ง4รุ่นพร้อมกันจัดไปยกที่ 1 เรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องขอเริ่มจากตัวซ้ายสุดเรียงกันไปขวาสุดเลยนะครับตัวนี้ Oppo Reno 10 Time Zoom ดีไซน์แตกต่างจากรุ่นอื่นยกเลิกความเป็นกล้องปูดแต่สร้างสิ่งเรียกว่า O dot นะครับ O dot นี่เป็นจุดกลมๆเพื่อรักษาไม่ให้เลนส์ทั้ง3เนี่ยถูกขีดข่วนในขณะที่ด้านหน้าของหน้าจอนะครับเป็นจอตรงเลยนะครับส่วนกล้องหน้านี่แหวกสุดวาบขึ้นมาเป็นครีบปลาแบบนี้เลยอันนี้ชื่อทางการค้าเรียกว่า private rising อันนี้เรียกกันในเมืองไทยนะดีไซน์ให้ออกมาเป็นแผงแบบนี้เหตุผลเพื่อจะใส่แฟลตจริงนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับในขณะที่สีสันของตัวเครื่องนะครับมีอยู่3สีด้วยกันสีที่อยู่ในมือเราคือกรีนหรือเขียวแบบโอเชียนกรีนอีกสีหนึ่งคือ Jet Black แล้วก็สีล่าสุดกำลังจะออกชมพู Sunset Rose ใครชอบสีชมพูให้รอครับมาดู Huawei P30 Pro กันบ้างนะครับกับดีไซน์ตัวเครื่องที่ไม่เกี่ยวอะไรกับการฝ่าวิกฤตดราม่านะครับจอขอบโค้งนะครับด้านหลังนะครับกล้องไลกาทั้ง3เลนส์นี้ยังไม่สามารถทำให้ปูดลดลงไปได้ในขณะที่ด้านหน้าก็ยังคงมีดีไซน์กล้องแหว่งนะครับที่เราถืออยู่คือสีดำเลยแต่ในท้องตลาดยังมีอีก3สีอันจะได้แก่สีม่วงไปเขียวอันนี้เขาเรียกว่าออโรราส่วนสีม่วงไปฟ้าอ่อนอันนี้เขาเรียกว่า breathing crystal แล้วก็สีใหม่ล่าสุดโอ้โหกรี๊ดแต๋วแตกกันเลยทีเดียวAmber Sunrise ก็คือสีส้มนั่นเองนะครับโอ้สีสวยครับมาต่อด้วย Samsung Galaxy S10 Plus จับปุ๊บก็รู้เลยว่าเบาสุดในบรรดาเครื่องทั้งปวงณตอนนี้นะครับ175 กรัมความบางและเบา Samsung ทำได้ดีจริงในเรื่องนี้สีสันนะครับที่ออกแบบมานะครับก็จะมี Prism White คือตัวนี้ Prism Black Prism Green แล้วก็ยังมีวัสดุพิเศษเรียกว่า Ceramic Black กับ Ceramic Whiteถ้าเป็นเซรามิกแบล็กและไวท์ก็น้ำหนัก200 กรัมเท่าคนอื่นเขานั่นแหละครับส่วนกล้องหน้าครับเอาไปซ่อนไว้ตรงมุมและใช้วอลเปเปอร์หลอกเอามองแบบนี้เหมือนไม่เห็นลองปิดแล้วเปิดใหม่แล้วเดี๋ยวลองดูตอนมันดีเทคกล้องเพื่อจะอ่านหน้านี่ฮะคุณจะรู้ว่ามันมีกล้องอยู่ด้านหน้าจริงๆท้ายสุด iPhone 10s Max ถ้าจะวิจารณ์เรื่องดีไซน์ก็เห็นกันมาจนชินตาแล้วนะครับผมใช้คำว่าชินชาดีกว่านี่ก็คือ iPhone ที่มาพร้อม3สีดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นสี Space Gray ออกทางดำ Silver ออกทางขาวแล้วก็ Gold ออกทางทองจ้ะตัดสินยกหนึ่งเรื่องของดีไซน์แท้จริงแล้วเป็นปัจเจกนะครับคือแล้วแต่บุคคลแล้วแต่ความชอบแต่เป็นว่าผมมองตามเนื้อผ้ามองตามนวัตกรรมการออกแบบแล้วกัน iPhone คลาสสิกสักขนาดนี้เพี้ย Samsung Huawei คล้ายกันสักขนาดนี้เพี้ยส่วน Oppo Reno อันนี้จำเป็นต้องให้ชนะไปก่อนในยกแรกนี้เนื่องจากกล้องคุณเลิกปูดได้นี่อันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับบวกกล้องหน้าที่เป็น rising นะหรือใช้คำว่า private rising เนี่ยก็ถือว่าชนะไปในยกแรกของศึกเรือธงรบกันวันนี้ยกที่2ต่อเลยยกที่2เรื่องของหน้าจอจะดูหน้าจอตอนนี้นะครับก็ต้องเปิดไฟล์เดียวกันเทสจะบอกว่าคุ้มศักดิ์ศรีเรือธงกันหมดแล้วฮะคือเป็นจอ AMOLED ที่รองรับมาตรฐาน HDR10 กันทั้งสิ้นฉะนั้นผมจะใช้ไฟล์ 4K 60 เฟรมนะเพื่อที่จะแสดงผลภาพทั้งหมดนี้ผมจะเปิดไฟล์พร้อมกันนะครับไปโอเคกู๊ดนี่ฮะมองแบบนี้มันก็คล้ายๆกันผมทางซูมเลยฮะวับนี่โอ้โห Huawei P30 Pro นะครับเห็นติ่งหยดน้ำแบบนี้ Samsung วับเห็นกล้องคู่ด้านหน้านี้อยู่ดี iPhone 10s Max โอ้โหบากมาเรียกว่ากินพื้นที่มากสุดเลยล่ะในขณะที่ Oppo Reno 10 Time Zoom นะครับอันนี้ต้องชมว่าไร้รอยแหว่งใดๆแล้วนะครับไซส์หน้าจอนะครับ Oppo Reno 10 Time Zoom จัดไป 6.6 Huawei P30 Pro จัดไป 6.47 ส่วน Samsung นะครับ 6.4 iPhone 6.5 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับ Oppo Reno 10 Time Zoom นะครับตัวไซส์จอเนี่ยนะการแสดงผลเรียก Full HD Plus นะครับไซส์ 1080 คูณ 2340 พิกเซลนะฮะแล้วก็อยู่ในไซส์การแสดงผลแบบ 19.5 ต่อ 9 นะครับ Huawei P30 Pro ก็เป็น 19.5 ต่อ 9 เหมือนกัน Full HD Plus เหมือนกันในขณะที่ฝั่งของ Samsung นะครับเนื่องด้วยมีติ่งออกมาก็เลยเป็นไซส์หน้าจอที่ค่อนข้างพิเศษเหมือนกันก็คือ QHD Plus
1440 คูณ 3040 พิกเซลโอ้โหเลขเยอะจริงๆส่วน iPhone นะครับอันนี้ประหลาดสุดเลยก็คือสัดส่วนไม่ขึ้นกับใครเลยเป็นสัดส่วนประหลาดของตัวเอง Resolution 1242 คูณ 2688ตาฉะนั้นโดยภาพรวมวันนี้นะครับเห็นทุกตัวนะคลานเต่าใส่กันแบบนี้สวยงามเหลือเกินดูตามสีสันเอาความรู้สึกที่ได้เลย Samsung สีดีสุดแต่อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าจะตัดสินความเป็นติ่งตรงนี้ผมก็ให้ชนะไม่ได้จริงๆนะครับก็ต้องพูดแบบนี้ว่า Oppo Reno 10 Times Zoom และ Samsung Galaxy S10 Plus เสมอกันในยกที่2นี่ครับอยากได้สีสดใสไป Samsung อยากได้เต็มตาเต็มอารมณ์ไป Oppo ครับยกที่3ยกนี้สำคัญมากๆเลยกล้องหลังโอ้โหเรามาดูสเปคคร่าวๆของกล้องแต่ละตัวก่อนเลยนะครับผมจะไปทีละตัวนะฮะซ้ายสุดผม Oppo Reno 10 Times Zoom กล้องหลักเนี่ย48 ล้านแต่เวลาบันทึก12 ล้านนะครับด้วยสูตร4พิกเซลเป็น1กล้องกว้างนี่ 0.6 เท่านะก็ถอยออกมาได้นะแล้วก็กล้องซูมนะครับเป็น periscope อันนี้เป็นกล้องแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็วางแนวดิ่งลงเพื่อที่จะบันทึกผ่านเลนส์อีก5ชิ้นด้วยกันคล้ายๆกล้องเรือดำน้ำอ่ะอันนี้ซูมได้10เท่าดิจิตอลซูม60เท่าดังโฆษณาหน้าคู่หน้าแรกของไทยรัฐฝั่งของ Huawei ก็คือหาไม่แพ้กันนะครับกล้องตอนที่ออกมาเนี่ยด้วยความที่เป็นตระกูลชื่อชั้นไลกานะครับกล้องหลักในอยู่กลางนะครับส่วนกล้องกว้างเนี่ย 0.6 เท่ากันกับ Oppo Reno กล้องหลัก40 ล้านพิกเซลฝั่งของเลนส์ซูมนะครับเป็น periscope เหมือนกันนะครับเป็นแนวสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอันนี้ซูมได้10 เท่าในตัวมันเองแล้วก็ซอฟต์แวร์ดิจิตอลก็50 เท่าส่วนยังมีเลนส์อีกตัวหนึ่งติ่งมานิดนึงนะครับอยู่ใต้แฟลชอันนี้เรียกว่า time of flight TOF เอาไว้วัดระยะนะครับฉะนั้นไม่นับเป็นกล้องเพราะว่าไม่ได้ใช้ถ่ายแต่ใช้ช่วยในการถ่ายนั่นเองส่วน Samsung นะครับปรับดีไซน์กล้องไม่เหมือนใครก็ปรับไปเป็นแนวนอนนะครับซูมอันนี้ได้2เท่าเองค่อนข้างน้อยนะครับส่วนกล้องหลักนะครับ12 ล้านนะก็ฟังเหมือนน้อยเหมือนกันนะแต่เอาเป็นว่ามีความพิเศษก็คือปรับ f-stop ได้ยิ่งน้อยยิ่งดีแต่ Samsung เป็นเจ้าเดียวตอนนี้ที่มีให้เลือกนะครับเป็นวงแหวนขึ้นมาคุณจะเลือก f-stop 1.5 หรือ f-stop 2.4 ก็ได้ในขณะที่ฝั่งของทุกๆคนก็จะ fix f-stop กล้องหลักของ Huawei ก็เป็น 1.6 นะครับฝั่งของ Oppo ก็ 1.7 ส่วน iPhone ก็ 1.8 ทำไมความใกล้สุดเนี่ยมันอยู่ที่ iPhone ตลอดเลยนะเนี่ยส่วนกล้องกว้างนะครับตัวสุดท้ายของ Samsung ก็คือ 0.5 เท่าปิดท้าย iPhone 2 เลนส์2กล้องเท่านั้นนะครับด้านบนคือหลักด้านล่างคือกล้องซูม12 ล้านทั้งคู่และซูมก็ซูม2 เท่าสำหรับ iPhone นะครับฉะนั้นสเปคที่หลากหลายขนาดนี้จำไปก็เท่านั้นแหละครับมาดูการถ่ายภาพจริงดีกว่าว่าในสภาพแสงต่างกันในสถานการณ์ต่างกันทั้งวัตถุและบุคคลเป็นยังไงโดยที่เราใช้มือถืออัปเดตเฟิร์มแวร์ล่าสุดทุกตัวนะครับของ Huawei เราใช้เฟิร์มแวร์ 161 นะครับแล้วก็เป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดณวันที่ถ่ายทำนี้เปิดโหมดออโต้หมดและก็ซัด AI ให้มันทำงานเต็มคราบเริ่มจาก iPhone นะครับด้วยความเป็นสากลโลกมานานขอเอาไว้ซ้ายสุดกระถางดอกไม้อันนี้เป็นปูนปั้นนะครับไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่ประหลัดขิกแต่อย่างใดแต่เอาเป็นว่าถ้าดูนะครับ iPhone สีก็จะเรียกว่าจัดในระดับหนึ่งจัดเยอะสุดผมคิดว่าเป็น Huawei นะครับเพราะตอนนี้ม่วงค่อนข้างม่วงมากนะครับแล้วก็ Huawei มี AI อ่านว่ามันเป็นภาพดอกไม้มันก็เลยทำให้ด้านหลังเนี่ยมันเบลอให้ฝั่งของ Oppo Reno น่าสนใจตรงที่สีดอกไม้ค่อนข้างเหมือนจริงกับที่ตาเรามองเห็นอยู่ฝั่งของ Samsung สดครับไปฝั่งของมุมกว้างกันบ้างนะครับสังเกตไหมขาดอะไรไปขาด iPhone เนื่องจากมันไม่มีมุมกว้างนะครับฉะนั้นก็ไม่สามารถมาถ่ายรูปในลักษณะนี้อวดสายตาชาวโลกได้ฝั่งของ Galaxy S10 ซึ่งเป็นเลนส์กว้าง 0.5 เท่าซูมได้กว้างสุดเลยคือถอยออกมาได้เยอะกว่า Samsung เนี่ยกว้างกว่าเห็นตึกมากขึ้นคนถ่ายระบุว่าวันที่ฟ้าหม่นมันเป็นสีนี้ฮะมันเป็นสีนี้แต่กล้อง Samsung ก็จูนเพิ่มนะครับทำให้เราเห็นฟ้าเป็นฟ้าได้ฝั่งของ Oppo นะครับก็เห็นรายละเอียดขาวในขาวHuaweiเห็นรายละเอียดขาวในขาวเยอะขึ้นด้วยนะเยอะขึ้นด้วยมีรายละเอียดในก้อนเมฆอยู่พอสมควรเอาละเลนส์ซูมกันบ้าง iPhone Samsung ซูม2 เท่านะครับนี่ขนาดซูม2 เท่าแล้วนะครับยังไกลสุดเลยสำหรับ iPhone นะครับส่วน Samsung ซูม2 เท่าเหมือนกันแต่เป็น2 เท่าที่เข้าใกล้ขึ้น Huawei และ Oppo ซูม10 เท่ากันต้องบอกเลยว่าไม่ได้ใช้ดิจิทัลซูมนะฝั่ง Huawei ได้50 เท่า Oppo 60 เท่านั้นยังไงซูมไปก็แตก
เอาที่ซูมแบบไม่แตกดีกว่าการถ่ายคนครับอันนี้เป็น Portrait Outdoor นะครับแสงเยอะหน่อยนะครับคุณชลลี่วัจนานนท์นะครับบรรณาธิการบริหารของเราอยู่บน iPhone 10s Max ต้องยอมรับว่าการ Portrait แบบ iPhone มันเข้าแคบมากฝั่งหัวเว่ยผมดำฝั่ง Oppo เห็นรายละเอียดในเส้นผม Samsung สีค่อนข้างจะฟุ้งออกมานิดหนึ่งเอาจริงๆสีฟ้าด้านหลังนี้ของ Oppo ก็ไม่ตรงกับสีฟ้าจริงที่มีอยู่ในชีวิตแต่ว่าสีหน้าดีมากครับฝั่งหัวเว่ยนี่เขาชัดเจนคอนทราสต์จัดนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะหน้าขาวสุภาพสตรีอาจจะชอบก็ได้แต่ถ้าในมุมผมคิดว่า2รูปนี้น่าสนใจ iPhone ก็สีหน้าดีนะครับฝั่งของ Oppo ก็สีหน้าดีการถ่ายภาพอันนี้เป็น Portrait เหมือนกันครับแต่เป็น Portrait ในร่มนะครับเราเข้ามาถ่ายในสำนักงานเรา iPhone มาตรฐานโลกที่เคยปรากฏอยู่ก็ภาพประมาณนี้นะครับ Oppo น่าสนใจครับ Samsung ยังคงคาแรคเตอร์เดิมคือขาวฝั่งหัวเว่ยคอนทราสต์จัดเหมือนเดิมสีสดนี่คือสีหน้านะครับที่ยังมีเขาเรียกว่าชมพูเลือดฝาดฝั่งของ Portrait แบบในร่มอีกอันนี้แสงน้อยเลยนะฮะคุณผู้ชมครับต้องยอมรับว่า iPhone สู้แสงน้อยได้ไม่ดีจริงๆน้อยขึ้นเกรนมาครับฝั่งของหัวเว่ยผมเป็นผมอยู่พอสมควร Samsung ก็ทำได้ดีนะครับเห็นไฮไลท์ผมชัดเจนฝั่งของ Oppo สีสันก็ดูสว่างขึ้นคล้ายหัวเว่ยฝั่งของ Samsung จะดูกับมืดไปในมุมมองนี้อันนี้ถ่ายด้วยสภาพแสงเดียวกันในเวลาเดียวกันนะครับฝั่งของการถ่ายกลางคืนโอ้โห iPhone ดูไม่จืดจริงๆนะครับไม่ได้มีอะไรช่วยเลยแต่ว่าง่ายอันนี้ต้องยอมรับว่า Samsung ได้ไปฮะสำหรับช็อตกลางคืนนี้นะครับเพราะว่าเก็บแสงได้สดที่สุดส่วนหัวเว่ยและ Reno มี Night Mode มาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับก็เก็บได้ในระดับที่ใช้คำว่าดีแหละแต่เอาเป็นว่าถ้าเทียบกับ Samsung แล้ว Samsung สีสดกว่านะในเรื่องการเก็บแสงการถ่ายแสงสีแบบใกล้หัวเว่ยในรูปนี้สามารถดึงเอาต้นไม้นะฮะที่อยู่ในมุมภาพออกมาได้ในขณะที่ iPhone ไม่ได้เลยนะครับคนอื่นเห็นแต่หัวเว่ยเห็นรายละเอียดแต่ในที่หัวเว่ยเห็นรายละเอียดนะครับกลับไม่เห็นรายละเอียดในบิลบอร์ดด้านหลังนี้ส่วนฝั่งของ Samsung S10 กับ Oppo Reno 10x Zoom เห็นรายละเอียดครับเห็นรายละเอียดในป้ายชัดเจนเรายังคงอ่านได้แล้วก็ปิดท้ายPortrait คนอีกสักทีหนึ่งเอาเป็นว่ามองด้วยตา iPhone พังครับหัวเว่ยไปได้ Oppo สีเข้มขึ้นมาหน่อย Samsung เกณฑ์แตกเหมือนกันนะครับมีเกณฑ์ขึ้นนิดหนึ่งอันนี้หัวเว่ยกับ Oppo ค่อนข้างดีอ้าวสรุปดีกว่าแง่งในยกที่ 3 นี้นะครับกล้องหลักผมต้องตัดทีละตัวก่อน iPhone ขออนุญาตตัดออกไปเลยนะครับเพราะว่าต่ำเตี้ยเรียแถมน้อยขึ้นด้วยนะครับในภาพที่เรียกว่ามืดนะในขณะที่ Samsung นะครับเรายอมรับในความสีสดของมันแต่เราต้องยอมรับข้อด้อยมาด้วยคือมันซูม2เท่าเองฉะนั้นโดยภาพรวมจริงก็ต้องตัดออกเหมือนกันนะครับฝั่งหัวเว่ยนะครับเอาจริงๆคอนทราสต์จัดเป็นคาแรคเตอร์เฉพาะไม่ชอบก็เกลียดเลยนะฉะนั้นยังไม่ตัดง่ายๆมาดู Oppo Reno 10x Zoom สีค่อนข้างเป็นธรรมชาติเวลาถ่าย Portrait ไปกันได้กับ iPhone ซึ่งถือว่าถ่าย Portrait ก็ค่อนข้างดีอยู่ส่วนเลนส์ก็ 10x Zoom ตามชื่อของมันเป็น Periscope ด้วยฉะนั้นยกนี้ไม่ bias นะครับให้ทั้งคู่ทั้ง Oppo และหัวเว่ยครับยกที่ 4 กล้องหน้านี่คุณผู้ชมครับในยกนี้นะครับเรายังคงวัดความสามารถกล้องผ่านใบหน้าบกบห.ของเราคุณชลลี่วัจนานนท์นะครับอยากจะบอกแบบนี้เราวัดกันที่พิกเซลกล้องก่อนนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับเริ่มจาก Oppo กล้องแบบมาเป็นใช้คำว่าขี้ปลาออกมาเลยนะครับก็ใส่มา16ล้านพิกเซลนะครับฝั่ง Samsung นี่จัดกล้องหน้ามา10ล้านพิกเซลนะครับอันนี้กล้องไม่ได้ดันขึ้นนะครับเป็นกล้องคู่แบบนี้นะครับหัวเว่ยจัดกล้องหน้ามา32ล้านโอ้โห iPhone จัดมา7ล้านเท่านั้นละจ้ากล้องหน้านะครับมองความเป็นธรรมชาติก่อนเลยนะครับต้องยอมรับว่าถ้าเป็นฝั่งอเมริกาหรือเกาหลีเนี่ยยังเห็นรายละเอียดในหน้าที่เป็นจุดบกพร่องนะครับอันนี้ขอโทษคุณชลลี่ก่อนเลยนะครับเราเห็นรอยตีนกาหรือถุงใต้ตาบ้างเล็กน้อยผ่าน iPhone Samsung เราเห็นฝ้าเล็กน้อยนะครับ Oppo กับหัวเว่ยค่อนข้างเกลี่ยให้โอ้โหเกลี่ยเนียนนะเอาไว้ง่ายสาวขึ้นอีกประมาณอีก5ปีนะเอาเป็นว่าอันนี้เป็นสไตล์จีนต้องยอมรับว่ากล้องแม้ว่าปัจจุบันมันดูเป็นธรรมชาติกว่าเดิมไม่ดูหลอกแล้วแต่ว่าการดีไซน์ทักษะเอาใจคนเอเชียอยู่นะก็คืออยากให้หน้าเนียนเอาไว้ง่ายนะครับผมยกให้การเกลี่ยสีแบบนี้จะดีกว่าฉะนั้นเนี่ยสีความเป็นเลือดฝาดเนี่ยนะอยู่กับ Oppo ซึ่งคล้ายๆกับ Samsung นะเพียงแต่ว่า Samsung เนี่ยไม่ได้สร้าง Beauty Mode ให้เก็บได้อันนี้แล้วแต่ชอบเลยกันนะบางคนชอบความจริงก็อยากให้ยังเห็นกระเห็นอะไรอยู่ในมุมของภาพนี่ต้องยกให้กับ Oppo Reno 10x Zoom ในยกที่ 4 นี้ครับยกที่ 5
ดูต่อจนจบได้ผมจะบอกว่าทั้งหมดมี 7 ยกนะครับจะจบอยู่แล้วเรามาดูยกของการวัดวิดีโอกันบ้างแน่นอนว่าภาพนิ่งเนี่ยเราก็ชอบถ่ายแต่วิดีโอมันก็ต้องมีของมันต้องใช้เหมือนกันนะวิดีโอเนี่ยการรีวิวครั้งนี้นะครับผมจะเปิดไฟล์ตรงจากเครื่องเลยไม่ผ่านโปรแกรมใดทั้งสิ้นและก็ไปปรากฏบนจอคุณผู้ชมเลยนะครับในขนาดเต็มจอเราใช้คุณภาพไฟล์เดียวกันคือ 4K 30 เฟรมเราถ่ายมาด้วยเทคนิคนี้เหมือนกันทั้ง 4 รุ่นนะครับไปดูกันเลย iPhone ยังคงเป็น iPhone ครับต้องยอมรับในความสามารถเรื่องการถ่ายแล้วนิ่ง Image Stabilizer ดีสีภาพก็ดีจริงนะอันนี้ก็ตามมาตรฐาน iPhone ทั่วไปนะครับไปดูต่อนี่โอ้โหHuawei P30 Pro ครับภาพแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดสังเกตดูสีผิวนะครับสีเนื้อของคุณชลลี่นะครับแตกต่างเลยอันนี้ออกแดงเลยทีเดียวออกแดงเลยแล้วก็กันสั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ส่วนที่ดีก็คือวิวไกลเบลอมีความฉลาดพอในเรื่องของ AI นะครับสามารถทำให้มุมหลังของภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นมุมเบลอได้นะครับสร้างความมีมิติให้กับคนที่ถูกถ่ายอยู่นะเด่นขึ้นนะครับOppo Reno ตัวนี้สีเป็นธรรมชาติอยู่พอสมควรแต่ไม่ได้ธรรมชาติเท่า iPhone นะอันนี้ต้องบอกเลยยังคงติดแดงนิดๆอยู่แต่ถามว่าภาพดีกว่า Huawei แน่ๆนะอันนี้ภาพดีกว่าแน่ในแง่ของสีเนื้อนะครับเส้นผมเห็นชัดเจนดีมีเบลอนิดๆเหมือนกันแต่กันสั่นไม่ค่อยดีไปต่อนะแม่คุณชลลี่เธอก็เก่งนะเดินแบบเดิมได้เหมือนเดิมเลย Samsung S10 Plus ครับโอ้ดูจะด้อยสุดจริงๆครับเรื่องวิดีโอคือสีซีดเลยล่ะสีค่อนข้างซีดนะครับนี่เดินคนละครั้งจริงนะสังเกตภาพคนข้างหลังนะไม่เหมือนกันแต่คุณชลลี่นี่เธอหันยิ้มเหมือนเดิมทุกประการนี่มาประท้วงอะไรกันอยู่ตรงนี้เอาเป็นว่า Samsung กันสั่นดีนะครับ Samsung ใช้ได้นะครับแต่สีภาพซีดนะครับHuaweiแดงแล้วก็มีเบลอหลัง Oppo สีเป็นธรรมชาติแต่กันสั่นไม่ค่อยดีส่วน Oppo Reno ยังมีสเปคเพิ่มเติมนะครับที่ต้องบอกด้วยว่ามันมี 3D Recorder คือมันบันทึกเสียงแบบ360 องศาและที่สำคัญกว่านั้นเวลาคุณซูมภาพคุณถ่างซูมเข้าไปเนี่ยมันมีการโฟกัสไมค์คือมันพุ่งไปรับเสียงตามภาพที่ซูมเข้าไปด้วยอันนี้ถือว่าเข้าท่านะส่วน iPhone จะด้วยภาพด้วยความสามารถต่างๆที่ปรากฏออกมาแม้กล้องสเปคต่ำเตี้ยเรียสุดแต่มันถ่ายวิดีโอได้ดีที่สุดฉะนั้น iPhone ชนะยกแรกที่ชนะยังอุตส่าห์ชนะกับเขายกที่6ประสิทธิภาพของตัวเครื่องครับอันนี้ต้องดูให้ชัดจากเรื่องของ CPU แล้วก็คะแนนที่เราได้จากการทดสอบด้วยเริ่มจาก Oppo Reno นะครับก็ใช้ CPU Snapdragon Qualcomm 855ฉะนั้นเข้าอเมริกาได้หายห่วงส่วน Samsung นะครับใช้ Exynos 9820ก็เป็น CPU ตัวเองแต่เวลาไปขายในอเมริกาใช้ Qualcomm 855เหมือนกันฝั่ง Huawei ดึงดันถึงขันจะใช้ Kirin 980ของตัวเองฉะนั้นก็ขายข้างนอกโลกไปเถอะขายนอกอเมริกาไปเถอะอย่าเข้า US เลยทรัมป์ไม่ยอมแล้วก็ปิดท้ายนะครับ Apple เป็น CPU A12 Bionic นะครับก็ต้องยอมรับว่าฝั่ง Qualcomm ซึ่งทำ CPU ป้อนตลาดโลกทั้งหมดเนี่ยไม่รวมถึงฝั่ง Apple เองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำ CPU ได้เร็วเท่า A12 Bionic ของ Apple ได้นะมาดูจากคะแนนก็ได้นะนี่ฝั่งของ Snapdragon 855 Oppo Reno 10 Time Zoom ทำคะแนนสูงสุดในบรรดา Android เลยครับ 11,053 คะแนนฝั่ง Samsung 1,394 คะแนนฝั่ง Huawei Kirin ของตัวเอง 9,742 คะแนนแล้วก็ปิดท้าย iPhone 11468ต้องยอมรับว่าสูงที่สุดนะครับฉะนั้นเนี่ยถามว่า iPhone ดียังไง CPU เบอร์แรงกว่านะเพราะว่าผลิตเองพัฒนาเอง iOS หรือระบบปฏิบัติการตัวเองก็เลยทำให้ค่อนข้างลื่นกว่า Android ทั่วไปนะครับแต่มีข้อเสียคือระบบการกระจายความร้อนหรือการลดความร้อน CPU เนี่ยทำได้ไม่ดีฝั่ง Android เดี๋ยวนี้เขามีหล่อเย็นนะเขามี Heat Pipe อะไรต่างๆมากมายนะฉะนั้นใช้ไปยาวๆ iPhone จะร้อนยกนี้ยกให้ iPhone ครับเพราะมันแรงกว่าจริงๆยกสุดท้ายยกที่7777เป็นยกแห่งความคุ้มค่าน่าซื้อครับโอ้โหราคาต้องอยู่ในเกณฑ์การตัดสินใจอย่างแน่นอนนะครับว่าจะซื้อได้ขายคล่องหรือไม่4รุ่นนี้เรือธงเหมือนกันแต่ที่ต่างกันก็คือการตั้งราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 ปลายนะครับ 30,000 ต้นตัวนี้ 30,000 กลางนะครับแล้วก็ 40,000 กลาง เอาอย่างนี้
ผมสรุปให้ดังต่อไปนี้เลย Oppo Reno 10 Times Zoom ตัวนี้วางราคาไว้เพียง 28,990 ก็ 29,000 มีทอนนะเอาเป็นว่าย่อมเยาวสุดในบรรดาเรือธงทั้งหมดตอนนี้ในขณะที่สเปคก็ใจปั้มให้มาเป็นระดับท็อปสุดทั้งนั้นนะครับแล้วก็แปลกแหวกกับใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้อง Rising นะหรือใช้คำว่า Private Rising ก็ได้นะกล้องไร้ปูดนะครับจอไร้แหว่งนะครับสีสันสดสวยงามนะครับความรู้สึกพรีเมียมฝาหลังจับกระชับดูแพงส่วน Samsung จับปุ๊บก็รู้สึกเลยว่าเบาสุดนะครับ175 กรัมเนี่ยที่คนอื่นประมาณ200 กรัมแต่ถ้าเป็นสีเซรามิกก็จะหนัก200เหมือนกันเอาเป็นว่าราคาดีกว่าเปิด 35,900 นะครับก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับสำหรับเรื่องราคาก็ต้องคิดกันดีๆแต่ในมุมของการดีไซน์นะครับขอบข้างนะครับทุกอย่างก็เรียบหรูตามสไตล์ Samsung บวกการถ่ายภาพที่สีดีนะแต่วิดีโอซีดนะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์กันนะว่าเหมาะสมอย่างไรชอบหรือไม่นะครับมี Samsung Pay ให้ใช้นะสามารถแอดบัตรเครดิตเข้าไปได้นะอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่แตกต่างนะเรียกว่า MST ส่วนของฝั่ง Huawei นะครับวางราคาก็สมเนื้อสมตัว 31,990 นะครับราคา Huawei เนี่ยไปเปิดตัวในระดับโลกมานะเอาหลักก็คือเรื่องการถ่ายภาพนะครับฝั่งของ Leica ฝั่ง Huawei co-engineer กันปุ๊บก็เกิดความดุดันนะคอนทราสต์จัดนะไม่ชอบก็เกลียดเลยว่าง่ายๆนะครับแล้วก็ในมุมของประสิทธิภาพเครื่องนะครับเอาจริงๆก็จัดว่าดีมากนะครับเป็นเรือธงในระดับดีทีเดียวนี่คือ 31,990 นะครับแล้วก็ปิดท้าย iPhone แพงสุดกว่าเขาเพื่อนก็คือ 43,900 นะครับอย่าให้พูดดีกว่านะเอาจริงๆก็คือคนรัก iOS อ่ะคนรัก Apple เนี่ยต้องซื้อ iPhone อ่ะแต่ว่าวันนี้ทั้งหมดเนี่ยบอกให้เลยว่าความคุ้มค่าในยกที่ 7 นี้เรายกให้ใครไปไม่ได้นอกจาก Oppo Reno 10 Times Zoom อยากจะสรุปจบท้ายแบบนี้แต่ไม่ใช่การประลองอะไรทั้งสิ้นนะครับให้ดูเฉยๆให้ดูเปอร์เซ็นต์แบตที่เหลือจากการเปิดจอค้างโอ้ดูสิ4รุ่นสูบแบตไม่เหมือนกันเลยนะเนี่ยเรามีข้อสังเกตว่า Oppo Reno เหลือแบตเยอะที่สุดแล้วก็ชาร์จกลับไวสุดได้ด้วย VOOC Flash Charge 3.0 ส่วน iPhone โอ้ยสุดยอดแชมป์เผาแบตมากที่สุดและแชมป์ชาร์จช้าที่สุดนะจ้าชีวิตมีรสชาติเมื่อได้ถากถาง iPhone เอาเป็นว่าเราให้คำตัดสินไปครบทั้ง7ยกกันแล้วนะจ๊ะก็เอาเป็นว่ามือถือไหนจะเหมาะกับใครลองเกลี่ยน้ำหนักกันดูจากข้อมูลที่แบร์ไตนำเสนอให้แล้วกันนะครับขอให้คุณมีความสุขกับการเลือกมือถือที่สมกับตัวรู้ทุกเครื่องไม่ต้องซื้อทุกเครื่องแต่เอาเครื่องที่เหมาะสมกับเวลาที่เรากำลังต้องการอยู่